รกิจหาลูกค้าเพื่อซื้อของเขาใช่ไหมครับแต่ธุรกิจไปหาลูกค้าเพื่อไม่มีเพื่ออะไรเลยพี่เพื่อช่วยเขานั่นแหละค่าใช้จ่ายเขาใช่ของเราไหมเราไปบอกให้เขาใช้จ่ายของเขาแล้วเขาได้ของเขาไหมผมไม่ได้บอกว่าสิ่งดีไปบอกเขานะครับผมกำลังบอกว่าเราเนี่ยกำลังไปบอกเขาให้เอาเขาใช้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเขาเนี่ยที่เขาได้เงินเดือนมาสมมติได้เงินเดือนมา100,000พี่ว่าเขาใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วรายได้เขาอ่ะจะได้ทีต้องทำอะไรแค่30 วันแล้วกลับมาทำงานแล้วก็เงินเดือนมาจ่ายแต่คนเดียวทำงานไหมครับทำงานเดียวใช้ดีแล้วบอกต่ออาชีพเพียวคือใช้ดีแล้วบอกต่อไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะเขากับเราใช้จ่ายเหมือนกันเราได้เขาไม่ได้ถูกไหมครับวันนี้เพียวพี่จ่ายแค่5 พอยต์ 10 พอยต์ใช่50 ซ้าย 50 ขวาแบ่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับวันนี้เพียวให้เราจ่ายแค่5 พอยต์ 10 พอยต์แบ่งขึ้นแล้วเป็น50 ซ้าย 50 ขวาหรือเปล่าไม่ใช่จริงไหมครับแต่ถ้าวันนี้เพียวบอกให้พี่จ่าย100 พอยต์ต่อเดือนมันแบ่งขึ้น50 ซ้าย 50 ขวาพี่ไม่ได้500 บาทอย่างนี้ไม่ควรทำแต่เพียวเขาบอกว่าให้พี่จ่ายแค่ไม่ใช่ชีวิตประจำวันพี่จ่ายแค่5 ถึง 10 พอยต์จริงหรือเปล่าไม่จริงเลยมากกว่าอยู่แล้วแต่พี่พยายามโฟกัสตัวเองด้วยความงกจริงไม่จริงถามตัวเองไอ้5 พอยต์ที่พี่ซื้อจำเป็นหรือเปล่าทุกวันนี้พี่ซื้อเสื้อ2 ตัวบอก5 พอยต์พี่ใส่จริงเหรอที่ผมพูดแบบตรงๆเลยนะผมกำลังบอกว่าคนเราบางอย่างทำผิดวิธีเข้ามาเพื่อช็อปแค่5 พอยต์เนี่ยเราคุยกันนะทำเป็นมาเป็นของจริงเลยเดือนหน้าคุณซื้อเสื้ออีก2 ตัวไหม12 เดือน24 ตัวไหมไม่เป็นไรจริงไปซื้อเสื้อยาสีฟันแค่10 พอยต์5 กล่อง12 เดือนคูณไปเลยเท่าไหร่ครับ12 5 60 80 ปีไม่หมดเลยมั้ยฉะนั้นเข้ามาที่เราผมบอกว่าคุยคำแรกเหมือนที่ผมคุยกับคุยวิว่าคุยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่คุยวิจ่ายเป็นเงินสดอยู่แล้วถ้านึกไม่ออกของใช้ในบ้านก็ได้จิ้มลาซาด้าเลยเกินไหมครับ100 0.1 พอยต์ซื้อตั้ง5,000 5 พอยต์ไหมครับซื้อ10,000 5 พอยต์ไหมครับให้10 พอยต์ไหมแล้วทุกเดือนต้องซื้ออยู่แล้วไม่ของใช้ในบ้านจบแต่เราเนี่ยไม่นั่งบอกให้เขาซื้อ5 พอยต์เป็นไอ้นี่นะไอ้นี่นะไอ้นี่นะเรากำลังบังคับให้เขาซื้อของสิ่งที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้แต่คอนเซ็ปต์ไปออคือชีวิตประจำวันพี่รู้ดูว่าวันนี้พี่เข้าไปออมาเพื่อใช้จ่ายก่อนแล้วพี่ได้คอมมิชชั่นกับวันนี้ผมบอกพี่ว่าให้พี่คุยเรื่องคอมมิชชั่นแล้วพี่ค่อยใช้จ่ายพี่คิดว่าอันไหนคุยง่ายถ้าพี่เกิดขึ้นจากชีวิตประจำวันก่อนจะไม่นั่งคิดเลยว่า5 พอยต์ 10 พอยต์เป็นเงินกี่บาทพอชีวิตประจำวันเราไม่รู้เลยว่าไอ้10 พอยต์ของเราเนี่ยเท่ากับเงินกี่บาทตอนที่พี่เข้ามาเพื่อคอมมิชชั่นคุยกันก่อนแผนที่ตลาด1 2 3 4 5 6 7 8แล้วพี่บอกให้ซื้อนี่นะ5 พอยต์ 10 พอยต์คำถามถ้าผมบอกพี่ซื้อเสื้อ12 เดือนจะซื้อไหมเพราะเดือนละ5 พอยต์ผมบอกให้พี่ซื้ออะไรก็ได้10 พอยต์ที่เป็นสินค้าตัวเดียว10 พอยต์พี่ได้ไม่ต้องมาผ่านพอซื้อครั้งเดียวแล้วจบพี่จะซื้อ12 เดือนเลยไหมหรือ10 พอยต์นี่มีของ12 ชิ้นพี่จะซื้อเดือนละชิ้นเลยไหมแต่พี่ไม่ได้ใช้จริงถูกไหมครับวันนี้พี่เติมน้ำมันกันจริงๆเนี่ยเราเปิด5 พอยต์ถึงอยู่แล้ว 3,000 บาท 1.8 พอยต์ใช่ไหมครับพี่เติมสัก 9,000 ถึงไหมเดือนนี้ทุกๆ 3,000 ได้ 1.8 พอยต์ 1.8 พอยต์คูณ3เป็น5 พอยต์กว่าและ1 เดือนที่กินฟูจิกินซิตเลอร์ถ้าไม่กินซื้อให้คนอื่นกินได้ไหมครับได้ใช้จริงไหมแล้วพอพี่ซื้อคนอื่นถามว่าเฮ้ยซื้อมาจากไหนได้ส่วนลดด้วยซื้อผ่านไปออกเป็นยังไงเหรอเนี่ยเล่าแหละวิธีการชวนคนแบบธรรมชาติไม่ต้องไปนั่งเปิดบูธหาคนลิสต์รายชื่อทำลายรายชื่อไม่ต้องเราทำงานให้เป็นอาชีพแบบธรรมชาติทุกวันนี้เราเจอคนมีค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับเยอะกับเราไปเจอคนที่จำเป็นต้องซื้อของ1 ชิ้นเหมือนกันเยอะไหมครับเยอะช้านะพี่ เราไปเจอคนที่จำเป็นต้องซื้อของ1 ชิ้นเหมือนกันไหมครับแล้วพี่ว่าอะไรเยอะ
อ้ที่ซื้อของ1ชิ้นเหมือนกันคือขายตรงทั่วไปที่เป็น MLM ที่ไม่ใช่ MLC พี่ผ่านภาพอย่างว่าคุยกับคนใหม่คุยแบบไหนก่อนที่ผมจะยืนพูดแบบนี้กับพี่ได้นะผมใช้เวลา1 ปีเต็มเพราะก่อนหน้านั้นผมก็เหมือนพี่ IPO มันคืออะไรจะบอกมันแบบนี้อะไรก็ไม่มีให้คุยเลยมีแต่เพย์บินแต่ถ้าเพย์บินมันรวยจริงนะผมคงรวยมาตั้ง8 เดือนที่แล้วเพราะ8 เดือนของเพย์บินอยู่กับผมมา8 เดือนรายได้รวม 5,000 ทุกคนจำเป็นต้องจ่ายบินผมคุยทุกคนต้องจ่ายบินไม่ใช่หรอทำไมมาจ่ายผ่านIPOแล้วไม่ได้ตัดมาทีฉะนั้นสิ่งที่พี่คุยไม่ใช่เรื่องบินเป็นเรื่องสิ่งที่กินใช้เงินสดมากกว่าบินมีใครไม่จ่ายบ้างครับพี่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวพี่ก็เจอฉันไม่มีบินต้องจ่ายเพราะฉันใช้ในเงินสดฉันไม่เคยใช้บัตรเครดิตพอพี่ไปเจอคนใช้บัตรเครดิตก็จะกลายเป็นว่าดีกว่าสบายกว่าผมก็ต่อยอดให้ว่าไอ้สบายกว่าไม่เขียนเลยบางคนสวนมาว่าเติมน้ำมันเนี่ยบัตรเครดิต1 ใบเนี่ยส่วนลด 5% เติม1,000ส่วนลด50 บาทใช่ไหมครับไปเอาเติม1,000ส่วนลด30เองไปเอาแพ้ไหมในมุมถ้าเป็นมวยแพ้ไหมลากไปนะเดี๋ยวพี่มานั่งจะนั่งก็เสียสมาธิกันไวเลยพี่ไวเลยผมไม่ให้ดุนะแต่ไวเพราะคนอื่นเสียสมาธินะครับอ่ะทีนี้ที่เราตามภาพผมนะครับถ้าเราไปเจอคุยกับคนที่ใช้บัตรเครดิตเราอาจจะรู้สึกว่าเราแพ้แน่ๆสนใจเราไอ้นี่มันค้านหนักแน่ๆเลยไม่ต้องไปเถียงเขาฟังผมทีละข้อวันนี้พี่ใช้บัตรเครดิตรูดไป1,000พี่ได้ส่วนลด50วันนี้พี่ซื้อวอเชอร์ผ่านไป3,000 บาทจ่าย 2,910 บาทได้กำไรส่วนลดไป90น้อยกว่าไหมครับก็ยังน้อยกว่า150 กับ90น้อยกว่า60 บาทบัตรเครดิตไปนั้นพี่เติมน้ำมัน1,000ได้แต้มไหมครับได้เหมือนกันเพย์ออซื้อไป 3,000 บาทได้แต้มไหมได้เหมือนกันบัตรเครดิตไปนั้นใช้ไป10,000คืนมา100เพย์ออใช้ไป 2,910 บาทคืนมาเท่าไหร่พี่ตอบผมไม่ได้แน่นอนเพราะพี่จะรู้ได้ไงว่าไซเคิลเดือนนี้กี่บาทแต่บัตรเครดิตรู้ทันทีว่าคุณใช้อยู่คนเดียวคุณรู้เลยว่ากี่บาทฉะนั้นผมจะสวนกลับไปว่าถ้าผมต้องการเงิน1 ล้านบาทในการรูดบัตรเครดิตผมต้องรูดกี่10 ล้านบาทบัตรแต้มที่ได้ผมได้คนเดียวบัตรเครดิตแต้มชาวบ้านผมไม่เคยได้จริงไหมครับแต่ผมจ่ายผ่านเพย์ออเนี่ยกำไรที่ผมได้เนี่ยน้อยกว่าแน่นอนแต่เมื่อชาวบ้านที่เขาใช้ผ่านเพย์ออไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เราแนะนำเลยนะทำไมเราได้ด้วยแต่ทำไมบัตรเครดิตเนี่ยใช้ทั้งแบงก์การันสเตทเมนต์พนักงานนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดทำไมไม่แบ่งแต้มพวกนั้นให้เราบ้างเพราะเขาทำเป็นซิงเกิลเลเวลไม่ใช่มัลติเลเวลแค่ฝั่งเดียวชั้นเพย์ออเราจ่ายแต้มจ่ายเป็นมัลติเลเวลเวลาคำนวณแต้มสะสมของทั้งหมดที่มาถึงเราจ่ายให้เรา50ซ้าย50ขวา500 บาททั้งที่เราได้กำไรในการเติมน้ำมันน้อยกว่าจริงไหมครับให้เติม 3,000 เท่ากันเราน้อยกว่าบัตรเครดิตไหมครับน้อยกว่าแต่การจ่ายผลตอบแทนของบัตรเครดิตน้อยกว่าการจ่ายผลตอบแทนของเพย์ออ100 ล้านเท่านี่ไงคำตอบของคนที่ใช้บัตรเครดิตจะมาเขียนกับเราแต่พี่ต้องมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่รอบตัวพี่แต่พี่ไม่คิดเองคิดไม่ออกจริงว่ะแล้วพี่ออมทำไมเขาเสีย 4,900 พี่ออมแล้วทำไมบัตรเครดิตพี่เสียเงินกี่บาทแยกเป็น2 ประเด็นวันนี้พี่มีวงเงิน 60,000 บาทกับบัตรเครดิตพี่จ่ายได้ดีมากๆเขาเพิ่มวงเงินให้พี่ไหมฐานเงินเดือนพี่เดือนละเท่าไหร่ถึง100,000ไหมถ้าไม่ถึงพี่ใช้เต็มวงเงินพี่จ่ายเท่าไหร่ครับจะขั้นต่ำมีอะไรเกิดขึ้นทุกเดือนพี่ต้องไปจ่ายอะไรจ่ายบินพี่ไปไหนเซเว่นเสียเท่าไหร่เซเว่นให้อะไรคืนไหมที่บอกว่าสบายพี่แต่เขาได้ตังค์เพย์ออไม่สะดวกสบายทั้งเซเว่นแต่พี่ได้ตังค์เขาเลยสบายพี่นะเขาได้ตังค์ไม่สบายใจในการต้องจ่ายเองแต่ได้ตังค์เอาอะไรแต่
ถ้าไม่สบายใจที่ต้องจ่ายเองแต่ไม่ได้ตังค์ให้เขาจ่ายแต่ถ้ามันได้ตังค์เอง เราจ่าย15 บาทแต่ได้คืนทีละ500พี่เอาไหมผมบอกแล้วว่าถ้าพี่จ่ายบิน100 ใบพี่รวยไหม100 ใบเท่ากับ10 พอยต์จริงป่ะบิน10 ใบเท่ากับ1 พอยต์แล้วพี่เอาบินที่ไหนมา100 ใบอ่ะพี่จริงไหมครับแต่วันนี้พี่กินอาหาร10 มื้อละ1,000 บาทPay generate เงินให้พี่เท่าไหร่ครับเดือนตอบผมได้แต่ถ้าวันนี้พี่เอาน้ำขวดไปขายเขาพี่รู้ไหมว่าพี่ขาย20 แพ็ค100 แพ็คพี่ได้กำไรกี่บาทรู้ไหมครับรู้แต่วันนี้พี่กำลังเล่นรายจ่ายกับคนที่รายจ่ายไม่เท่ากันพอยที่จะซื้อก็ไม่เท่ากันพี่จะตอบได้ไหมว่ารายได้ที่แต่ละวันได้เท่าไหร่แล้วพี่จะตอบผมได้ไหมว่าแมทชิ่งแต่ละเดือนพี่ได้กี่บาทเพราะทุกวันที่มีคนสมัครเข้ามาเพื่อกินใช้ผ่านในล้อไม่ได้เอาคอมมิชชั่นก่อนแต่วันนี้ถ้าพี่พูดถึงคอมมิชชั่นปั๊บเขาจะมาเลยต้องมี1 ซ้าย1 ขวาเท่ากับ1 คู่ได้เงินละ1,700ที่เล่นกันแบบนี้ไงแล้วพอเขาเอาคนที่2ฝั่งซ้ายคนที่2ฝั่งขวาไม่ได้ตังค์ยังนี่ไงกระบวนการความคิดมันผิดตั้งแต่พี่เข้ามาวันแรกเพราะคนที่เขาเขียนให้พี่ก็คือเดี๋ยวพี่คิดแบบหวาสั่งว่าต้องถือไปกินน้ำนะครับผมจะบอกพี่ว่าถ้าพี่ทำงานพี่ต้องถึงน้ำตลอดนะวันหนึ่งค่าตายพี่สูงขึ้นมาตายพี่แย่นะโดนหมอด่าที่เราสมัครเข้ามาเราจะมีคะแนน35 แต้มพี่ขึ้นบนจริงไม่จริงแต่ระบบเพย์ออนจะแบ่งให้เรา 17.5 เรามองเนี้ยโอเคแล้วคนก็จะสอนเราว่าถ้า1 คนที่เป็นลูกสมัครเข้ามาเขามีเหมือนเราแต้มวิ่งมาหาเรา35 แต้มจริงไม่จริงบวกเป็นเท่าไหร่ครับ 52.5 เช็คเช่นเดียวกับข้างนี้เป็นลูกเราสมมติเลยเอาว่าเป็นใครก็ได้ข้างเดียวกับที่ผู้นำส่งลงมาต้องมีข้างแข็งที่100ด้วยกันใช่ไหมครับเราได้ตังค์ยังเราได้แต้มเท่ากันจริงไหมจริงไหมครับเราได้ตังค์ยังไม่ใช่คนของเรารายได้รายวันจะจ่ายต่อเมื่อซ้าย1 ขวา1ที่เราแนะนำคือรหัสเราเป็นผู้แนะนำฉะนั้นชาวบ้านที่คลอดออกมาเนี่ยเราได้ตังค์ด้วยแต่เราไม่ได้ตังค์ฉะนั้นเนี่ยตังค์เท่ากันได้ตังค์ไหมไม่ได้พอพี่แนะนำได้อีกคนหนึ่งของพี่เองพี่โยนฝั่งจริงไม่จริงมันจะขึ้นอีก35 แต้มเป็นเท่าไหร่ครับ87 แต้ม.5 ใช่ป่ะมันจะเริ่มคำนวณรายได้พี่ละ1 ไซเคิลคำถามคือพอคำนวณเสร็จปั๊บข้างนี้จะเหลือเท่าไหร่ 2.5 ข้างนี้เหลือเท่าไหร่ 37.5 พี่หามาอีก2 คนฝั่งนี้1ฝั่งนี้1ฝั่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูกอีกคนหนึ่งเท่าไหร่ครับ8เท่าเดิม85 เท่าเดิมฝั่งเนี้ย37.5 ใช่ไหมไม่ใช่หรือว่า37ได้ตังค์ยังเนี่ยมันผิดตั้งแต่คำแรกที่คุยกันแล้วคนก็จะไม่นั่งนับว่าต้องมีกี่คนสมัครถึงได้ตังค์เท่านี้บาทเห็นยังว่ามันผิดอันแรกที่บอกว่าใช่เลยแน่ๆนะมัน50 ซ้าย50 ขวาถ้าเราแนะนำได้ซ้ายกับขวามัน1 คู่จ่ายแล้วไงแต่1 คู่มันคือ35 แต้มมันดันไปบวก 17.5 ของเราพอคู่ที่2มาได้ตังค์ไหมครับไม่มีทางได้ฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาเราไม่ได้พูดเรื่องคอมมิชชั่นจริงป่ะบอกเราเข้ามาเราคุยเรื่องรายจ่ายในชีวิตประจำวันพอสมมติว่าเรามีคนแค่นี้ฝั่งนี้3 คนหรือ5 คนก็ได้ลองนึกนะ5 คนก็ได้ฝั่งนี้ทุกเดือนเขาใช้จ่าย10 พอยต์ใช้กับสิ่งที่เขากินจริงๆ5 คนคูณ10 พอยต์เป็น50ฝั่งนี้มันจะขึ้นเท่าไหร่แล้วแต่มัน50ตกฝั่งนี้50ได้เท่าไหร่แล้วทุกๆเดือนเขาเริ่มกินอยู่แล้ว5 พอยต์10 พอยต์ของเขาเราได้ไหมพอเขารู้สึกว่าเขาได้แล้วมันใช้ดีบอกต่อเขาไวรัลไหมครับฉะนั้นวันนี้อยากคุยเรื่องคอมมิชชั่นเป็นเมนหลักให้เป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมบอกว่าคุยด้วยครับวันนี้ผมมีส่วนลดในแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดฟรีได้เลยนะแต่ผมอยากรู้ว่าครูยุ้ยเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ
หรือคุณยุ้ยคิดไม่ออกคุณยุ้ยต้องบอกผมได้ว่าใน1 เดือนคุณยุ้ยใช้อะไรบ้างที่ใช้เป็นหลักเอาว่าที่จ่ายเงินสดไม่เกี่ยวค่าน้ำค่าไฟบินไปไหนบ้างเที่ยวไหนบ้างใน1 เดือนบอกเลยแล้วคุณยุ้ยบอกผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ไว้ในแอปผมดีไหมแล้วคุณยุ้ยลองดีแคสส่วนลดที่คุณยุ้ยได้รับไปถึง2 เดือนเนี่ยเท่ากันเป็นกี่บาทถ้ามันไม่คุ้มนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันมีผลตอบแทนในรูปแบบมากกว่าการใช้ฟรีคือการเป็นเมมเบอร์รายปีมันอาจจะไม่คุ้มกำไรที่คุณยุ้ยได้ไปในการใช้ฟรีนะแต่มันมีผลตอบแทนให้ว่ากันด้วยแบบนี้เราก็เริ่มเห็นแผนนะครับแผนของผมเนี่ยบางคนอาจจะพูดเหมือนฟังดูเหมือนง่ายแต่มันง่ายจริงๆนะที่ดูเอาแล้วกันมันเป็นอย่างนี้ครับคุณยุ้ยถ้าวันนี้เราใช้เงิน 4,900 เพื่อแลกกับส่วนลดเนี่ยบอกเลยถ้าคุณยุ้ยใช้ไม่คุ้มเนี่ยมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าคุณยุ้ยใช้เพื่อให้คนอื่นได้ใช้ด้วยเนี่ยก็อาจจะคุ้มด้วยแต่ให้มันคุ้มมากสุดคุณยุ้ยมาดูว่าวันนี้คุณยุ้ยเสีย 4,900 มันยังมีกำไรให้คุณยุ้ยด้วยนะจากการที่คุณยุ้ยทำแค่ใช้ดีแล้วบอกเราจะบอกคนกี่คนเรื่องของคุณยุ้ยแต่ให้สตาร์ทที่2 คนจบที่10 คนจะบอกกี่คนก็ได้นะแต่ให้สตาร์ทที่2 คนและจบที่10 คนนี่หรอกไหมครับ2 คนและ10 คนนี้จะแอคทีฟหรือจะทำไม่ทำขอให้เขาใช้จ่ายก็พอผมพูดแค่นี้นะไม่จำเป็นต้องเอาเก่งเอาแค่ใช้จ่ายก็พอแล้วเราคุยไปไวรัลเขาคือบอกต่อเขาเนี่ยคุยจะได้ค่าแนะนำ600 บาทถูกไหมครับหรือเมื่อเขากินใช้เนี่ยแต้มที่มาหาคุยครบ50 แต้ม50 แต้มซ้าย50 แต้มขวาพยายามจ่ายคุยวันละ500ทันทีเมื่อมี50 แต้มซ้าย50 แต้มขวาแต้มเกิดจากชาวบ้านใช้คุยใช้เพียงแค่5 10 ก็พอคนที่คุยแนะนำมาเนี่ยเขามีรายได้จากข้อนี้เท่าไหร่ผมดู30 วันคุยไว้ได้ด้วยเราเรียกคนแรกว่าเป็นลูกคนแรกที่คุยไว้แนะนำทุกคนเป็นลูกหมดเขามีรายได้จากข้อนี้30 วันเท่าไหร่คุยไว้ได้ด้วยเมื่อเขาบอกต่อเมื่อไหร่เราเรียกว่าหลานแล้วกันเป็นหลานของคุยไว้เขามีรายได้จากข้อนี้เท่าไหร่คุยไว้ได้ด้วยผมให้อีกชั้นหนึ่งคุยไว้ไม่รู้ว่าคุยไว้จะพอใจหรือเปล่านะกับ 4,900 บาทถ้าหลานเหลนคุยไว้มีรายได้จากข้อนี้คุยไว้ได้ด้วยได้ยังไงมันก็อยู่ที่ว่าคุยไว้ใช้5 พอยต์ของเดือนนี้คุยไว้ก็ได้ 10%ถ้าคุยไว้ใช้10 พอยต์ใช้จ่ายส่วนตัวอะไรก็ได้ผมไม่ได้ฟิกเลยไปใช้เถอะเป็นเงินกี่บาทผมจะรู้ได้ไงคุยไว้ชอบอะไรแต่คุยไว้ลิสต์ไหมผมแล้วว่า1 เดือนคุยไว้ใช้อะไรบ้างถ้าใช้ตามคุยไว้ใช้10 พอยต์ไปเลย 20%คิดง่ายๆว่าถ้าคนเหล่านี้ที่คุยแนะนำมาเนี่ยมีรายได้จากข้อนี้30 วันแค่10,000 บาทต่อเดือนจากการที่ได้ใต้จากชาวบ้านใครบ้างก็ไม่รู้10,000 บาทคูณ10 คน100,000คุยใช้ไป10 พอ 20% คือขาดทุนหรือกำไรครับคุยผมไม่รู้นะตอบเขาเองแค่1 เดือนเขามีรายได้ที่เดือนละ10,000คุยได้กำไร 20,000 12 เดือนหลังจะมีคุยได้กำไรเท่าไหร่แล้วถ้าคนที่เป็นเจนหลานคุยยุ้ยมีรายได้จากข้อนี้30 วันแค่คนละ10,000คุยได้เงินไปกี่บาทแล้วรุ่นเหลนคุยยุ้ยมีรายได้จากรายได้รายวัน30 วันอีกคุยรับอีก 20% ของเขาเป็นเงินกี่บาทผมถามว่าลงทุนแบบนี้ขาดทุนหรือกำไรดีครับกำไรถ้าคุยยุ้ยไม่สนใจคุยยุ้ยใช้ฟรีไปก่อนเดี๋ยวผมไปคุยกับคนที่เขาอยากได้รายจ่ายและกลับมาเป็นรายได้อีกคนหนึ่งถือว่าวันนี้ผมให้ข้อมูลคุณไปแล้วจบต้องง้อไหมครับเขารู้อยู่แล้วว่าเดือนหนึ่งเขาใช้อะไรเราบอกเขาไปแล้วให้เขาคิดไปเองด้วยเขารู้อยู่แล้วเดือนหนึ่งเขาต้องใช้กี่บาทเขารู้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือเขาได้กี่ไฟต่างหากแต่เราบอกเขาว่าเราใช้แค่5 ไฟกับ 10 ไฟก็พอต้องไปบอกเขาให้เขามากินอะไรต้องใช้อะไรเขาจะรู้หน้าที่เขาเองว่าเขาใช้อะไรข้อที่ 2หน้าที่ต่อไปเขาจะรู้เลยว่าเขาจะบอกใครเพราะเขารู้สึกว่ามันดีแล้วบอกคอมมิชชั่นผมพูดไหมครับแทบจะไม่ได้พูดเรื่องเงินล้านเงินแสนเลยแค่พูดว่าเขาคุ้มหรือไม่คุ้มแบบ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ทุกคนเริ่มยินว่ารายได้มันเข้าแล้วอ่ะพี่จะฟุ้งมหาศาลแล้วแค่นี้มันได้เยอะกว่านี้แน่ๆแต่วันนี้พี่เข้ามาพี่ฟุ้งก่อนล้านแล้วพี่ก็ไปฟุ้งกับชาวบ้านที่เขายังไม่ยินกับพี่เลยเขาเอาได้ไหมครับนี่คือผลของการที่คุยแล้วเขาไม่เอาเพราะเราไปคุยเรื่องเงินก่อนทุกคนที่ไปคุยที่ถูกคุยมาผมเชื่อว่าทุกคนโดนคุยเรื่องเงินมาก่อนแล้วจบด้วย4,900พี่ว่าพี่เอาได้ไหมคิดหนักเลยจะดีเหรอแพงจังแต่ถ้าคนก็เห็นว่าคุ้มปุ๊บแพงไหมครับเดือนหนึ่งใช้เงินมากกว่า4,900อีกนี่ให้12 เดือนด้วย4,900คุ้มเปล่าฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าพี่คุยกับเขาเรื่องอะไรผมจะบอกว่า1 ปีผมโคตรอดทนเลยพี่เราไม่ปรับนั่นเปลี่ยนนี่นู่นนี่ทุกวันนี้ยังปรับอยู่ไหมยังเพิ่มคุณภาพตัวเองอยู่ไหมคิดว่าเราต้องหยุดไหมเราหยุดเรียนรู้ในพีออไม่ได้แม้แต่วันเดียวรู้ไหมครับสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยสิ่งที่พี่รอกันอยู่เนี่ยพรุ่งนี้เปิดใช้แล้ว Android ผมไม่ได้พูดเรื่องอะไรนะผมพูดแค่นี้พี่อย่าตีความกันเองพี่รู้เอาเองเลยวันที่2 iOS ใช้ได้ทั้งหมดผมไม่ได้พูดว่าเป็นอะไรนะผมพูดแค่นี้พี่อย่ามาบอกว่าไอซิ่งมันบอกนะโกรธนะผมไม่ได้พูดนะฉะนั้นไอสิ่งที่พี่รอผมจะรอดูว่าพี่ใช้กันจริงหรือเปล่าเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่บอร์ดบริหารถามผมว่าเฮ้ยซิ่งซีเรียสเรื่องนี้ไหมผมบอกว่าผมเคยซีเรียสกับมันมา8 เดือนไม่ทำให้ผมรวยสักบาทฉะนั้นตอนนี้มีไม่มีผมไม่สนใจมันเป็นแค่เล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่ผมสนใจคือเมื่อไหร่ห้างจะเสร็จใช่สิ่งที่ผมสนใจคือเมื่อไหร่ฟิล์มมาติดแบนเนอร์ที่ MRT BTS สิ่งที่ผมสนใจคือเมื่อไหร่ออฟฟิศใหม่จะเสร็จและกำหนดคือไม่เกินเมษายนทั้งหมดคิดว่าคนจะเข้ามาหาพี่เยอะไหมครับเยอะวันนี้เข้ามาหาพี่เยอะพี่บอกว่าเหนื่อยแล้วพี่ตอบเขาไม่ได้คืออะไรครับวันที่เขาเข้ามาหาพี่แล้วพี่ตอบว่าเหนื่อยตอบตัวเองนะพี่ตอบเขานะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเคยได้ยินคำนี้ไหมครับผมได้ยินบ่อยละผมชอบพูดบ่อยแล้วเราเกิดกับตายเรียกได้ไหมแต่ผมพูดตรงนะพี่เกิดกับตายเราเลือกได้ไหมเกิดกับคนรวยคนจนเราเลือกได้ไหมไม่ได้ตายตอนจนกับตายตอนรวยเลือกได้ไหมเลือกได้เลือกได้แต่ตายที่ไหนไม่ได้ไหมฉะนั้นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดก็คือเราเลือกตายทั้งที่เรายังจนไม่ใช่ความผิดใครเราคนเดียวแต่เปลี่ยนวันนี้ถ้ามีคนสนใจสมัคร Pay All กับเราเต็มๆเพราะเราแชร์ข้อมูลบ่อยมากถูกไหมแล้ววันที่เขาอยากสนใจสมัครกับเราแล้วเราตอบเขาไม่ได้นี่ความผิดใครครับแล้วเขาไปสมัครคนอื่นโทษใครได้ไหมฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกพี่ว่าให้โอกาสตัวเอง2 ครั้งในชีวิตที่ฟังคนอื่นพูดและทำความเข้าใจครั้งที่3ที่ตัวเองยืนพูดตรงนี้ให้ได้ทำยังไงก็ได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ยืนพูดได้คนที่นั่งฟังพี่อยากทำกับพี่ไหมงั้นผมถามความรู้สึกพี่ตอนนี้นะสมมติพี่คนเป็นคนใหม่เลยแล้วผมยืนพูดแบบนี้แล้วผมถามกลับไปว่าใครอยากสมัครกับผมบ้างยกมืออย่างน้อยก็เกินครึ่งแล้วลองคิดดูวันนั้นเป็นพี่แล้วพี่ถามคำถามนี้กับคนที่ยังไม่สมัครเขาจะสมัครกับคนที่นั่งอยู่ข้างพี่หรือสมัครกับคนที่ยืนพูดแล้ววันนี้พี่พาคนใหม่ไปฟังคนยืนพูดอยู่แล้วเป็น10 รอบมีใครสมัครกับพี่ไหมต่อให้สมัครก็ไม่แอคทีฟแต่ถ้าพี่เป็นคนที่แอคทีฟเขาแอคทีฟด้วยผมกำลังบอกพี่เรื่องเดียวครับวันนี้เราทุกคนจะเป็นผู้นำอยู่แล้วแต่เป็นผู้นำในบ้านและพื้นที่ท้องถิ่นตัวเองแต่ถ้าวันนี้พี่อยากเป็นผู้นำในพีออพี่ต้องทำเรื่องเดียวอย่าหยุดพัฒนาตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่แล้วนั่งให้คนมาถามยืนพูดให้คนก็เห็นว่าเราเป็นใครบ้างง่ายๆพี่ถามตัวเองวันนี้พี่เข้ามาพีออกี่วันแล้วพี่เคยยืนพูดแบบอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างนี้บ้างไหมกับนั่งโต๊ะคนมานั่งคุยกันพี่เอาอะไรมากกว่า
ผมจะเป็นคนเดียวที่ไม่ขอนั่งตัวกลมเหนื่อยไหมนั่งตัวกลมมีอยู่3 คนยืนพูดกันคนรู้กี่คนลงไปข้างล่างโอ๊ยนี่ไงคนนี้ไงโอ๊ยนี่ไงจริงปะเราอยากเป็นคนแบบนั้นเลยอยากเป็นคนที่นั่งโต๊ะกลมและนั่งมองคนใดคนหนึ่งต้องถามตัวเองนะพี่วันนี้คำพูดตั้งแต่เด็กจนโต31 ปีของผมคือด้านได้อายก่อนในการจีบผู้หญิงก่อนจริงปะแต่วันนี้คำนี้ของผมคือด้านได้อายก่อนในอาชีพตัวเองวันที่เรามีทุกอย่างพร้อมหรือมาเองแต่วันนี้เราไม่พร้อมเรื่องตรงนี้อย่างอื่นมาไหมครับ ต่อให้รวยต่อให้หล่อสวยมาไหมแต่งตัวเป็นวันนึงอ่ะหมาไม่เห่าเลยแต่วันนี้ถ้าเราไม่ต้องสำเร็จในอาชีพแต่เราไม่อายในอาชีพรวยไหมพี่รวยผมวันแรกที่ทำพี่ออฟโคตรอายเพราะคนด่าผมว่าแม่งเคาน์เตอร์สื่อเดี๋ยวก็เจ๊งอีกละ300 คน8 เดือนที่ผมสปอนเซอร์ผมชี้หน้าที่ทุกคนมาที่อยู่ในพี่ออฟหมดละ8 เดือนที่สปอนเซอร์มาไม่สมัครเลยนะแต่พอเดือนที่9ไม่มากันเต็มเลยแต่นิสัยผมเป็นคนตรงถ้ามาปุ๊บมันอายบางคนถึงขั้นไปสมัครที่อื่นแล้วมาปั๊บเราวันนี้ไม่กล้าคุยกับผมคุยกับฟิล์มคุยกับคนนั้นคนนี้อยากสมัครแต่อย่าไม่อยู่กับซิ่งนะเพราะอะไรรู้ไหมครับอายวันนั้นไปด่าเราเต็มที่เลยวันนี้เข้ามาบอกแล้วไงถ้าด้านได้อายถ้าอายก็ไม่อยู่กับผมถ้าหน้าด้านก็ได้มาผมไม่เคยโกรธใครนี่มาก็ช่วยอยู่แล้วผมไม่เคยไม่ช่วยใครไหมครับวันนี้ใครบ้างไม่อยู่ในทีมพวกพี่รู้ดีใครอยู่บ้างในทีมทุกคนรู้ดีผมเคยเลือกชังไหมครับไม่เคยนอกจากพี่มาตอนผมกำลังมึนสุดอ่ะอ๋อปั๊บนึงเลยพี่ผมจะมาเนี่ยปั๊บนึงครับปั๊บนึงเลยพี่เดี๋ยวก่อนแล้วบางคนมาแบบยืนคุยอยู่อย่างเงี้ยคุณซิ่งถ่ายรูปหน่อยผมตั้งไงเนี่ยอย่างนี้ครับอย่างนี้ว่ามันก็ไม่ใช่บางทีมันก็เยอะเราเหนื่อยแต่เราอยากช่วยฉะนั้นวันนี้ที่ผมครึ่งชั่วโมงที่ผมได้พูดก็คือว่าประสบการณ์ผมมันสอนผมเรื่องเดียวในPOไม่เอาเรื่องอื่นนะผมอดทนมากับมัน8 เดือนไม่มีอะไรเลยได้รวมแค่5,000พี่เข้ามาทีเดียวมันเหนื่อยแน่นอนครับแต่พี่ต้องหาวิธีของตัวเองก็คือผมบอกพี่ไปแล้วหวังได้แต่ไม่คาดหวังเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ออกจากบ้านพี่เป็นคนขายประกันวันนี้พี่ต้องคาดหวังให้ได้แน่นอนเพราะพี่ทำอะไรทำเบี้ยทำข้อมูลมาเรียบร้อยลูกค้ามาทางไหนต้องปิดให้หมดสุดท้ายจบที่การเซ็นแล้วเก็บตังค์แต่วันนี้POใช่ไหมครับคอมมิชชั่นPOจ่ายพี่ทุกวันแค่พี่คุยกับคน10 คนใครก็ได้ที่มีค่าใช้จ่ายเอาไม่เอาว่าได้ไหมครับไม่ได้คาดหวังได้ไหมครับไม่ได้ข้อที่ 4,900 มันอาจจะแพงมากสำหรับเขาแต่ถ้าพี่คุยให้เขาเข้าใจได้เขายอมกู้เงิน 4,900 พี่เชื่อไหมล่ะคำพูดพี่แค่ทำให้เขาดูว่ามันคุ้มจริงๆไม่ได้หลอกเขาเนี่ยเขาได้ยอมกู้เงิน 4,900 มาสมัครแล้วเขาจะได้ทันทีเพื่อเอาเงินไปคืนหนี้สินที่เขาสร้างไม่ต้องอะไรมากครับต้นแบบที่ดีที่ผมชื่นชอบพี่หน่องเป็นหลานผมในอาชีพPOรุ่นหลานนะครับแต่ไม่ใช่อายุนะรุ่นหลานนะครับแกมีหนี้เยอะมากเลยวันนี้แกถอยหลังไม่ได้นะแกสับPOทั้งประเทศทุกวันนี้เป็นไงครับพวกพี่ชื่นชมแน่นอนแต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังก็คือหนี้สินเยอะมันทำให้คนคนหนึ่งต้องลุยแล้วพอเขาลุยเขากลัวเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอยู่แล้วรู้ทั้งรู้ได้พักไหมแทบจะไม่ได้พักแต่วันนี้เป็นไงครับไปเกาหลีปุ๊บไงอยากซื้อกระเป๋า MCM อยู่ที่ปีปังผมนั่งเล็งว่ามีใบเดียวยังไม่กลับมาซื้อนะถึงเกาหลีปุ๊บเมียให้หน่อยเฮ้ยสีขาวด้วยว่ะมีใบเดียวซื้อไหนพี่ดีด้วยปีส่วนภูมิไปละเห็นปะรถโดนยึดหมดตอนนี้เป็นไงได้กลับใช้ไอ้เหนื่อยมันเหนื่อยแน่เหมือนที่พี่พูดแต่เหนื่อยเพื่ออะไรเรารู้ตัวดีแต่ถ้าวันนี้ต้องขายของผมก็ไม่เอาด้วยขายของให้ชาวบ้านขายของให้ตัวเองเลยทำมาร์เก็ตติ้งให้ตัวเองดีอยู่เลยแต่ที่มาร์เก็ตติ้งใครทำให้ครับกับPOสินค้าใครหาให้ครับกับPO
ระบบการจัดการคำนวณเงินรายได้ใครทำให้ครับบัญชีกับ PO ถอนเงินก็บัญชีใครถอนครับถ้าพี่ตอบ PO เนี่ยต้องเราฉะนั้นวันนี้ครับ PO ทำให้พี่ทุกอย่างเลยมีอย่างเดียวที่ปากต่อปากได้แต่การปากต่อปากของเราก็ต้องไม่ใช่มีวาทศิลป์นะไม่จำเป็นต้องไม่ชักไม่นานทั้งท่านะแต่ที่ผมบอกคำเดียวแล้วพี่ลองดูแผนที่พูดแค่นี้600ถ้าสมัครเราได้เขาไม่ได้อันนี้แน่นอนใครกินใช้ก็แล้วแต่ใต้รหัสเราจะแนะนำไม่แนะนำไม่สนใจแต่อยู่ใต้รหัสเราได้หมดเมื่อสะสมครบ50ซ้าย50ขวาเมื่อไหร่ก็ตามของเที่ยงคืนจ่ายเลย500พูดแค่นี้คนที่เราแนะนำมาทุกคนมีรายได้เราได้ด้วยแต่ต้องให้ครบซ้าย5 ขวา 5ก่อนนะผมจะไม่เอา2 กับ 3นะซ้าย2 ขวา 3ซ้าย2 ขวา 2ซ้ายขวา 3ไม่พูดละซ้าย1 ขวา 1รับข้อนี้ซ้าย5 ขวา 5รับทุกข้อของข้อนี้ง่ายใช่ไหมเข้าใจง่ายเลยนั้นฉันหา10 คนใช่ไหมใช่10 คนเลยเหรอใช่1 คนไม่ได้เหรอไม่ได้เพราะข้อนี้มันไม่ได้เลยซ้าย1 ขวา 1ได้ไหมได้ข้อเดียวจะเราจะเลือกก็พูดไปเลยทุกอาชีพหาคนหมดจะหาเพื่ออะไรเพื่อค้าขายเพื่อบอกต่อเพื่อหลอกเขาลองเล่นแชร์ดิผมเชิญให้ตั้งวงแชร์ละ30,000เอาไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเชิญเลยบอกลงหน้าด้วยเอาไหมแต่ใครจ่ายวันนี้แค่คืนผมคืนให้เลย30,000แต่กล้าเสียเชื่อป่ะเขาจ่ายก่อนเที่ยงคืนแต่พอข้ามมาปุ๊บผมเชิญพี่ก็กล้าจริงป่ะแต่วันนี้พีออเขาไม่ได้มีอะไรมาหลอกผมอยู่พีออมา1 ปีไม่เคยมีวันไหนจ่ายคอมมิชชั่นไม่ตรงผมวางเรื่องเดียวนะที่ไหนก็ตามอยู่แล้วคอมมิชชั่นเริ่มเป๋เนี่ยไม่อยู่แล้วต่อให้ระบบมันดีภาพสร้างได้ไหมครับวันนี้พี่แต่งตัวสวยได้ไหมกับพี่แต่งตัวแบบแม่บ้านได้ไหมนั่นคือภาพที่พี่สร้างแต่สิ่งที่พี่สร้างไม่ได้คือกรีดเลือดมันก็สีแดงนี่เราเสียออกสิ่งที่ปิดไม่ได้หรือคอมมิชชั่นท่านได้ต้องจ่ายผมเคยทำเป็นคลิปออกมาว่ากดเงิน1,000,000ผมก็อยากรู้ว่าถ้าจ่าย1,000,000จริงๆมันจ่ายได้จริงไหมเพราะเหลืออีก1,000,000คือแม็กซิมัมจ่ายเดือน2 ล้านใช่ไหมครับผมก็ขอเลยเดือนนี้ขอครึ่งล้านไป1,000,000ก่อนจ่ายได้จริงไหมพี่ก็เห็นแล้วว่าจ่ายได้จริงหรือเปล่าพี่ก็เอาไปใช้ได้เลยว่าจ่ายได้จริงเฮ้ยคนกด1 ล้านมันก็เข้า1 ล้านจริงๆนะเนี่ยเขาไม่ได้โชว์เสร็จไม่เราโชว์อัพกสิกรเลยว่าเข้ามาแมสเซจกสิกรหลอกไม่ได้ฉันวันนี้พวกพี่อดทนรอไม่ต้องรอแล้วอดทนทำไมอ่ะอดทนอะไรผมถามแค่คำเดียวอดทนอะไรครับผมทนมาให้แล้ว8 เดือนเต็มหรือพี่จะลองทนกับผม8 เดือนไหมล่ะแต่ถ้าพี่ทนกับผม8 เดือนพี่วิ่งเดือนละ3-4 ล้านแล้วนะเพราะที่พีออมันพร้อมมากแล้วเหลือเรื่องเดียวคือพี่ไม่พร้อมกับพีออนะจริงไหมจริงครับต่อให้คนมายืนพูดแม่งโคตรดีแม่งรวยเลยไหนก็แล้วแต่ตัวพี่ไม่พร้อมนะมันก็คือไม่พร้อมฉะนั้นวันนี้พีออครับเขาให้พี่ทำงานกันเป็นครอบครัวอย่าทำตัวคนเดียวสำนวนไทยมันก็บอกแล้วคนเดียวเพื่อนหาย2 คนเพื่อนตายแต่ถ้าครอบครัวรวยกันเรียกอะไรดีอ่ะวันนี้ทุกคนในครอบครัวเหมือนครับผมมาก่อนคนอื่นจากคนอื่นแซงผมได้ไหมได้ก็เห็นกันแล้วแต่สิ่งที่คนอื่นแซงไม่ได้คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราช่วยครอบครัวเรารายได้ข้อนี้จะไม่มีใครแซงเรารายได้ข้อนี้มันทำให้คนขึ้นตำแหน่งแต่รายได้ข้อนี้มันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยสำเร็จจริงวันนี้บางคนตำแหน่งแค่แพคเกจหน้าเดือนละล้านแต่บางคนตำแหน่งรูบี้เดือนละ300,000เองบางคนตำแหน่งมาล่อนยังไม่ใช่เดือนละล้านเลยก็มีฉะนั้นตำแหน่งไม่ได้บอกว่าคุณได้เดือนละล้านหรือเท่าไหร่จริงแต่ไอ้ตรงนี้การช่วยเหลือครอบครัวของพี่เองมันบอกว่าพี่เดือนละล้านจริงไม่จริงถ้าไซเคิล1 ไซเคิลรวมเป็น400 ไซเคิลพี่ขึ้นตำแหน่งพี่เอา400 ไซเคิลคูณ500นั่นคือรายได้พี่จริง
แต่พี่จะบอกใครว่าเดือนละล้านจากไหนอยากช่วยครอบครัวพี่ข้อเดียวฉันต้องทำงานเป็นครอบครัวโฟกัสที่ลูกก็พออยากรู้ว่าแสนแรกได้ไงเดี๋ยวถามโค้ชเคนแต่อยากรู้ว่า10 ล้านแรกได้ไงโอกาสหน้าเจอกับพรุ่งนี้เดี๋ยวรู้กันถ้าใครอยากรู้ก็มาใครไม่อยากรู้จอดอยู่บ้าน ก็พูดตรงฉะนั้นเดี๋ยวแสนแรกผมจะอนุญาตให้โค้ชเคนเขามาอธิบายให้ฟังนะครับงั้นวันนี้ผมขอบคุณมากครับ